อาหารสำหรับคนที่มีอาการปวดไหล่ค่ะไม่ว่าจะไหล่ติดหรือว่าเอ็นไหล่อักเสบหรือปวดไหล่จากสาเหตุอื่นทานอะไรได้ไม่ควรทานอะไรวันนี้เราจะมาคุยกันกับหมอยาแล้วเดี๋ยวผมช่วยเสริมอีกทีนึงเนาะได้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับสำหรับอาการปวดไหล่ที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะมันก็จะมีหลายๆสาเหตุเนาะไม่ว่าจะจากไหล่ติดเอ็นไหล่อักเสบนะคะหรือว่าอื่นๆซึ่งอาการปวดไหล่เหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่จะเกิดจากกระบวนการอักเสบก็คือเริ่มมาจากกระบวนการอักเสบดังนั้นการที่เราทานอาหารนะคะเราก็ต้องดูนะว่าถ้าเกิดกระบวนการอักเสบหรือว่ามีส่วนที่ร่างกายมันสึกหรอเช่นพวกเอ็นไหล่อักเสบก็เกิดจากเอ็นไหล่มันบางส่วนมันขาดเนาะถ้าเป็นกรณีที่อาหารที่ต้องทานนะคะในคนที่มีอาการปวดไหล่ก็ต้องทานอาหารประเภทที่สามารถที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะก็จะช่วยตรงนี้ได้ค่ะซึ่งเราจะทานโปรตีนเท่าไหร่เนาะซึ่งก็มีงานวิจัยนะคะว่าคนไทยกินโปรตีนไม่ครบนะคะตามปกติก็กินอยู่ที่ประมาณ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลนะคะเช่นถ้าหนัก60กิโลวันหนึ่งก็ควรได้รับโปรตีนอยู่ที่60กรัมนะคะโปรตีนเป็นอาหารสำคัญเลยเนาะในการที่จะช่วยซ่อมช่วยสร้างในส่วนที่มีปัญหานะคะดังนั้นคนที่มีอาการปวดไหล่แนะนำว่าเน้นให้กินโปรตีนมาจากไหนนะคะก็มาจากเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาได้หมดเลยนะคะรวมไปถึงพวกไข่หรือว่าจะเป็นพวกนมก็ได้นะคะหรือว่าพวกธัญพืชต่างๆนะคะจากถั่วหรือแม้แต่เห็ดเองนะคะในเห็ดก็จะมีโปรตีนค่อนข้างสูงค่ะแต่ในคนที่มีอาการปวดไหล่มากๆนะคะอาจจะแนะนำว่าต้องกินเพิ่มเยอะกว่านั้นค่ะไม่ใช่1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลอาจจะต้องเพิ่มเป็น 1.2 ถึง 1.5 เลยนะคะเช่นถ้าตะกี้บอกว่าน้ำหนักตัว60กิโลกรัมก็อาจจะต้องคูณเข้าไปคูณ 1.5 เข้าไปก็คือวันนึงอาจจะต้องกินถึงประมาณสัก90กรัมนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าแบบคำนวณไม่เป็นเลยว่าจะต้องกินเนื้อปริมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะก็เอาฝ่ามือเราเนี่ยค่ะประมาณนี้ถ้า3มื้อนะคะก็คือกินเนื้อเท่ากับฝ่ามือ3ชิ้นประมาณนี้หนาเท่าฝ่ามือเราเลยประมาณนี้ค่ะหรือว่าถ้าไข่ไก่ถ้ากินทั้งฟองเนาะก็จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ประมาณ7กรัมอย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องการโปรตีนอยู่ที่70กรัมก็คือกิน10ฟองซึ่งบางทีก็อาจจะเยอะอันนี้อาจจะต้องดูอีกทีว่ามีโรคประจำตัวไหมถ้าสมมติว่ามีโรคหัวใจโรคไขมันในเลือดสูงการกินไข่แดงเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าในคนปกติก็คือสามารถทานได้อย่างเงี้ยค่ะเนาะผ่านไปแล้วก็คือคนที่ปวดไหล่ควรที่จะกินสารอาหารประเภทโปรตีนให้มากๆนะคะหลายๆคนที่ถามว่ากินโปรตีนกินไก่ได้หรือเปล่านะคะไก่ก็เป็นโปรตีนเหมือนกันแต่ว่าเคยได้ยินมาว่ากินแล้วมันจะปวดข้อซึ่งไหล่มันก็เป็นข้ออย่างหนึ่งใช่ไหมคะคำตอบก็คือสามารถกินได้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันก็คืออาการปวดไหล่ไม่ได้เกี่ยวกับโรคเกาต์นะคะเพราะว่าถ้าเป็นโรคเกาต์ก็คือควรที่จะจำกัดการกินไก่เนาะอันนี้เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณมานะคะแต่ในปัจจุบันถึงแม้ว่าคนที่กินที่เป็นโรคเกาต์ก็สามารถกินไก่ได้นะคะแต่ว่าต้องกินในปริมาณที่ไม่เยอะมากเนาะเพราะว่าในเนื้อสัตว์ทุกชนิดค่ะมันจะมีสารที่เรียกว่าพิวรีนถ้ากินอาหารที่มีพิวรีนสูงโอกาสที่จะทำให้เกิดกรดยูริกแล้วก็ไปตกตะกอนที่ข้อก็เยอะขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นคนไข้ที่ปวดไหล่เฉยๆไม่ได้เป็นโรคเกาต์สามารถกินไก่ได้ค่ะหน่อไม้ก็เหมือนกันในหลักการเดียวกันเลยนะคะนอกเหนือจากการกินโปรตีนแล้วเนาะสารอาหารประเภทอื่นที่ต้องได้รับก็อาจจะเป็นพวกทานผลไม้ทานผักนะคะเพื่อให้ได้เกลือแร่แล้วก็วิตามินต่างๆอันนี้ก็ช่วยเสริมกันไปนะคะรวมไปถึงดื่มน้ำเปล่าเยอะๆค่ะน้ำเปล่าก็จะช่วยทำให้ร่างกายมันเผาผลาญเหมือนเป็นสารตัวนึงที่ช่วยขับสารพิษด้วยแล้วก็ช่วยในการเผาผลาญสารอาหารด้วยนะคะส่วนอาหารที่ห้ามกินค่ะอาการปวดไหล่ค่ะมันส่วนใหญ่เกิดจากกระบวนการอักเสบใช่ไหมคะดังนั้นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็คืออาหารที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการอักเสบค่ะในปัจจุบันก็เชื่อว่าพวกของทอดต่างๆนะคะซึ่งมีไขมันเนาะพวกของทอดส่วนใหญ่ค่ะเวลาที่เราทอดมันใช้น้ำมันสูงมันใช้ความร้อนสูงมันก็จะทำให้เกิดสารบางอย่างที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบได้นะคะรวมไปถึงอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆนะคะน้ำตาลจะเป็นตัวที่
ทำให้เกิดกระบวนการอักเสบในร่างกายพวกนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างก็พวกขนมต่างๆนะคะเบเกอรี่ของหวานรวมไปถึงเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นพวกชานมไข่มุกชากาแฟที่ใส่น้ำตาลใส่นมพวกนี้นะคะถ้ามีอาการปวดไหล่เยอะๆอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเหล่านี้ก่อนค่ะคำถามอีกอันหนึ่งคอลลาเจนคอลลาเจนช่วยอะไรในเรื่องของไหล่เนาะจริงๆแล้วคอลลาเจนถ้าเป็นคอลลาเจนที่ใช้ในการบำรุงกระดูกและข้อจะเป็นคอลลาเจนไทป์ 2 ค่ะถ้าสมมติว่าจะกินเป็นอาหารเสริมเลยนะคะในเรื่องของข้อไหล่อาจจะไม่ได้มีงานวิจัยรองรับอะไรมากมายเท่ากับเรื่องของเข่ากับหมอนรองกระดูกเนาะเนื่องจากว่าในตัวของข้อไหล่เองแล้วโครงสร้างมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับพวกเข่าสักทีเดียวนะคะแต่ถ้าจะกินเสริมเพื่อเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นกำลังใจให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสริมได้ถ้าสมมติว่าเรามีกำลังที่จะซื้อค่ะแต่ว่าถามว่าช่วยอะไรได้มากไหมมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะเพราะยังไม่มีงานวิจัยที่รับรองชัดเจนใช่ค่ะแต่ว่าถามว่าถ้าทานมันก็อาจจะเป็นผลทางจิตใจได้เป็นผลทางจิตใจมันก็ซัพพอร์ตได้ดีครับค่ะรวมไปถึงคอลลาเจนจากธรรมชาติเช่นพวกที่อยู่ในอาหารต่างๆอยู่แล้วนะคะเช่นพวกในปลาแซลมอนอะไรพวกนี้ค่ะอยากทานก็ทานได้ค่ะอันนั้นก็จะได้ทั้งคอลลาเจนด้วยแล้วก็สารอาหารอื่นๆด้วยจริงๆก็ทานอาหารให้ครบ5 หมู่แล้วก็ทานเน้นโปรตีนนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองกันพักผ่อนเพียงพอนะครับใช่ค่ะคำถามว่ากินเป็ดแล้วมีอาการปวดเอวเกี่ยวกันไหมนะคะคล้ายๆกับกินไก่ค่ะจริงๆในแต่ละคนมันจะมีความไวต่ออาหารบางอย่างแตกต่างกันค่ะลองสังเกตดูว่าเรากินอะไรแล้วมีอาการปวดก็ตัวนั้นอาจจะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้ปวดก็ได้จริงๆแบบมันค่อนข้างจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนเลยค่ะเหมือนกับอย่างคนบอกว่าเป็นโรคเกาต์กินไก่เยอะแล้วจะไม่ปวดกินไก่เยอะก็ไม่ปวดอย่างนี้ก็มีค่ะหรือว่าบอกว่าห้ามกินหน่อไม้แต่เขาก็เผลอไปกินหน่อไม้มันก็ไม่แล้วแต่ค่ะบางคนก็ปวดบางคนก็ไม่ปวดแล้วแต่คนค่ะมันค่อนข้างจะยากแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าไม่สบายใจในการทานเราก็ลดได้ก็ลดเราก็ไปใช้สารอาหารตัวอื่นเช่นกินไก่ปวดอาจจะไปกินเป็ดแทนอะไรแบบนี้ค่ะหรือเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นเนื้อปลาอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้าเรารู้สึกว่าทานแล้วเรามันปวดคือบางคนก็มีนะในประสบการณ์ที่ผมเห็นก็แปลกอยู่แต่ว่าถ้าอยากรู้จริงๆคือต้องตรวจเนาะหลักการมันต้องตรวจเช็คตรวจถ้าเป็นเกาต์เราต้องไปดูค่ายูริกใช่ไหมครับที่อยู่ในร่างกายเนี่ยคุณหมอก็ต้องเป็นคนประเมินอีกทีนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ทานแล้วบอกว่าปวดตลอดเลยอย่างนี้การลดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าเราก็สามารถจะหาโปรตีนทางอื่นได้ค่ะหรือแม้แต่คนในโรคที่เป็นโรคเกาต์อะค่ะแต่เก่าเขาเชื่อว่าอาหารเป็นส่วนใหญ่เลยที่ทำให้ยูริกมันสูงขึ้นแต่ในปัจจุบันก็มีงานวิจัยหลายๆงานออกมาแล้วว่าประมาณแค่ 20% เท่านั้นค่ะเพราะว่าการที่เรายูริกสูงเกิดจากเขาเรียกเมตาบอลิกในร่างกายที่มันผิดปกติค่ะการขับสารยูริกออกหรือว่าการสร้างสารยูริกมันผิดปกติมันไม่เหมือนคนทั่วไปค่ะดังนั้นยูริกที่สูงมาจากร่างกายเราเองอีกส่วนน้อยที่มาจากอาหารถามว่างาดำช่วยในเรื่องข้อไหล่ไหมจริงๆงาดำจะช่วยในเรื่องของกระดูกค่ะกระดูกเป็นหลักเลยกระดูกแข็งถ้าเกี่ยวกับไหล่โดยตรงก็อาจจะไม่ค่ะแต่ว่าทานได้ก็จะช่วยเสริมแคลเซียมช่วยเสริมเรื่องกระดูกอื่นๆป้องกันกระดูกพรุนได้ค่ะโปรตีนเวย์เนาะโอเคโปรตีนเวย์ก็คือมาจากที่เป็นผงเนาะเพราะที่เป็นผงเอามาชงอย่างนี้ค่ะก็เป็นโปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้นมานะคะแล้วก็มันไม่ใช่โปรตีนจากเนื้อสัตว์จากอะไรพวกนี้ที่เรากินโดยตรงค่ะถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้แต่ว่าแนะนำว่าให้กินในคนที่กินโปรตีนจากอาหารที่เรากินอยู่ไม่เพียงพอค่ะแล้วก็ในส่วนของเวย์โปรตีนนะคะมันจะมีส่วนของคอเลสเตอรอลด้วยเพราะว่าเวย์โปรตีนทำมาจากสัตว์เนาะมันก็จะมีคอเลสเตอรอลเข้ามาด้วยถ้าในคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงอันนี้อาจจะไม่แนะนำถ้าอยากกินเป็นโปรตีนชงจริงๆก็อาจจะต้องเป็นโปรตีนจากพืชแต่โปรตีนระหว่างเวย์กับโปรตีนพืชการให้สารอาหารในเรื่องของกรดอะมิโนของพืชมันอาจจะน้อยกว่าจากเวย์ค่ะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่
แล้วแต่เราเลือกแล้วก็โรคประจำตัวของเราด้วยกินแคลเซียมที่มีวิตามินดีรวมอยู่แล้วนะคะต้องกินวิตามินดีเพิ่มไหมก็จริงๆแล้วคิดว่าในตัวที่แคลเซียมที่บวกกับวิตามินดีน่าจะมีวิตามินดีที่เพียงพออยู่แล้วค่ะอาจจะไม่ต้องกินเสริมค่ะแต่ว่าอาจจะต้องดูมาหน่อยว่าปริมาณมันเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วที่ร่างกายต้องการได้รับมันอาจจะไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าจริงๆร่างกายเราสังเคราะห์วิตามินดีได้อยู่แล้วโดยการออกไปตากแดดแต่เขาก็พบว่าคนไทยวิตามินดีในเลือดค่อนข้างต่ำเพราะว่าด้วยวิถีชีวิตส่วนใหญ่อยู่แต่ในร่มอยู่ในออฟฟิศอะไรพวกนี้ค่ะทานแคลเซียมที่ละลายน้ำจะช่วยเสริมกระดูกได้มากเพียงใดที่เป็นแบบเม็ดฟูใช่ไหมคะต้องดูปริมาณมิลลิกรัมของแคลเซียมที่เรากินอยู่ค่ะว่ามันได้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก600ไหมคะแล้วก็เม็ดฟูมันจะมีวิตามินซีเสริมมาด้วยก็จะทำให้ดูดซึมได้มากขึ้นส่วนใหญ่ที่อยู่ในเม็ดฟูก็คือเขาทำมาเพื่อให้เรากินง่ายแล้วก็ดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมที่เป็นเม็ดในรูปของเขาเรียกว่าเกลือคาร์บอเนตตัวนั้นมันอาจจะดูดซึมได้ยากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูปริมาณแคลเซียมที่อยู่ในเม็ดแต่ละเม็ดค่ะมีให้แนะนำอาหารเสริมที่ช่วยนะคะจริงๆก็ไม่ได้มีอาหารเสริมสูตรไหนที่แนะนำเป็นพิเศษค่ะอาจจะต้องลองดูว่าถ้าเราคิดว่ากินจากอาหารได้ไม่ครบอย่างถ้าเป็นโปรตีนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องอาจจะลองเป็นพวกโปรตีนผงมาชงเพิ่มอย่างนี้ก็ได้ค่ะมีคำถามว่าทานวิตามินซีทุกวันเป็นอะไรหรือเปล่าวันละ1,000 มิลลิกรัมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะแต่พยายามดื่มน้ำให้เยอะๆหน่อยสักวันละ 2-3 ลิตรค่ะเพราะว่าถ้าวิตามินซีมันอาจจะมีตกตะกอนที่ไตได้ถ้าดื่มน้ำน้อยค่ะวันละ1,000 มิลลิกรัมนี้ทานให้แบบหน้าขาวใสหรือว่าแต่ว่าถ้าสมมติจะทานเพื่อป้องกันโรคหวัดอาจจะต้องเยอะกว่านั้นค่ะ2-3,000เลยค่ะเต้าหู้ทดแทนโปรตีนได้มากแค่ไหนในเต้าหู้มีโปรตีนค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะแต่ให้เทียบเป็นกรัมอันนี้จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อนแต่ว่าในเต้าหู้ก็มีโปรตีนค่อนข้างเยอะเลยค่ะเยอะเลยสามารถที่จะทานเพื่อให้ได้รับโปรตีนได้ค่ะแล้วก็แต่ว่าในเต้าหู้เนาะมันก็คือโปรตีนจากพืชค่ะมันจะมีกรดอะมิโนไม่ครบเหมือนกับในเนื้อสัตว์ค่ะลูกเดือยน่าจะมีแคลเซียมสูงเนาะน่าจะในเรื่องของแคลเซียมค่ะจริงๆไหลติดเนี่ยอย่างที่บอกครับมันเป็นนานแล้วก็ต้องมีวินัยในการบริหารคือถ้าเราไม่บริหารปุ๊บมันก็จะติดมากขึ้นนะแต่ถ้าเราบริหารมันก็จะเริ่มโฟลว์ดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่เนี่ยอย่างที่บอกมาช่วง 3-4 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบมันติดเยอะแล้วเราดักไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะดีขึ้นเร็วมากดังนั้นถ้าใครที่มีอาการอยู่เนี่ยทำตามท่าบริหารเลยเป็นหลักเลยนะคือทำอย่างอื่นไม่ได้เลยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยผ่าไหลติดกันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นผ่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผ่าว่าเอ็นมันฉีกขาดแล้วก็ต้องผ่าเสริมต่อเอ็นนะฮะพวกนี้อันนี้อาจจะมีคุณหมอเขาผ่าอยู่นะต้องรู้ก่อนว่าผ่าอะไรผ่าทำไมแล้วผ่าแล้วผลเป็นยังไงต้องถามคุณหมอที่ผ่าให้เมื่อกี้มีถามเรื่องยาด้วยในอาการปวดข้อบ่านะคะตอนนั้นเราไลฟ์ไปเรื่องไหลติดเนาะเรื่องยาค่ะจริงๆใช้ยากลุ่มเดียวกันได้ก็คือกลุ่มต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือ NSAID ค่ะก็คือจะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะเช่นไอบูโพรเฟนนาพ็อกเซนนะคะหรือว่าจะเป็นยากลุ่มใหม่ๆเช่นซิลิคอกซิบอิโทลิคอกซิบพวกนี้ได้ค่ะแล้วก็พวกยาคลายกล้ามเนื้อนะคะนอร์จิซิกโทเพอริโซนพวกนี้กินควบคู่ไปด้วยก็ได้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่ไม่ได้แพ้ยาแล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะถ้ามีโรคประจำตัวอาจจะต้องพิจารณาเป็นยาตัวอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะต้องแล้วแต่อาจจะต้องขอคำแนะนำเฉพาะนะคะกับเภสัชหรือว่าคุณหมออีกทีนึงค่ะยกตัวอย่างโรคประจำตัวที่เป็นข้อห้ามของยากลุ่ม NSAID หรือยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก็คือคนไข้โรคไตนะคะหรือว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารแบบรุนแรงอะไรพวกนี้ค่ะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงกลุ่มนี้ไปปวดไหล่ด้านขวาลงมาแขนครับปวดมาเดือนกว่าแล้วทำตามที่พี่บอกก็ดีขึ้นแต่กลับมาปวดเหมือนเดิมอย่างแรกเราต้องตรวจก่อนว่าเราเป็นอะไรเพราะว่าถ้าเรารักษาไม่ตรงมันก็จะไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นถามคุณหมอก่อนถ้าเป็นไม่ได้ประเมินแล้วก็ถามคุณหมอก่อนอาการเนี่ยมันเป็นอะไรมันฉีกเอ็นขาดหมอมองกระดูกคอคือปวดแถวไหล่เนี่ยจริงๆเป็นได้หลายโรคเลยนะครับไม่ใช่แค่ไหล่ติดหรือเอ็นไหล่อักเสบอาจจะเป็นกระดูกคอเสื่อมและทับเส้นก็ได้นะหรือกล้ามเนื้อมันอักเสบก็ได้ดังนั้นถ้าเรารู้ตำแหน่งที่มันเป็นจริงๆเราจะได้รักษาให้มันตรง
นะฮะตรวจก่อนตรวจให้เจอว่าเราเป็นอะไรให้ชัดถ้าเราไปประเมินเรารักษาแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นต้องตรวจเพิ่มนะครับแนะนำเลยว่าต้องตรวจเพิ่มเนาะตอนที่กระดูกเริ่มบางทำไมหมอยังไม่ให้เริ่มยาเนาะก็จริงๆแล้วมันจะมีข้อบ่งใช้ในการใช้ยาพวกนี้อยู่ค่ะยาที่คนไข้ได้มันจะเป็นตัวที่ทำให้แคลเซียมที่อยู่ในกระดูกสลายน้อยลงเนาะแล้วก็เพิ่มการที่จะดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกได้มากขึ้นเนาะมันยังไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มในคนที่มีภาวะกระดูกบางแต่ว่ามันจะเริ่มให้ตอนที่มีภาวะกระดูกพรุนแล้วเพราะว่าเหมือนกินป้องกันมันไม่ได้ผลมากเท่าไหร่นะคะถ้าเทียบกับอาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นประมาณนั้นมันจะมีเกณฑ์อยู่ค่ะว่าจะต้องเริ่มให้เมื่อไหร่แต่ถ้าเรารู้ว่าเราเริ่มกระดูกบางแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะกินแคลเซียมให้พอออกกำลังกายที่จะสามารถที่จะทำให้ป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้มันจะมีพวกท่าออกกำลังกายที่ช่วยได้ด้วยนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองเนาะถ้าเป็นคนที่ติดกาแฟก็พยายามอย่าดื่มเยอะแนะนำอยู่ที่ไม่เกินวันละ 1-2 แก้วเท่านั้นค่ะถ้าดื่มกาแฟเยอะมันจะยิ่งทำให้กระดูกมันสลายมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงพวกน้ำอัดลมด้วยนะคะถ้ารู้ตัวว่าเริ่มเป็นกระดูกพรุนเริ่มเป็นกระดูกบางแล้วหรือว่ามีความเสี่ยงอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังพวกอาหารการกินให้มากขึ้นค่ะเป็นโรคเกาต์จะรักษาหายไหมโรคเกาต์รักษาหายไหมเนาะในปัจจุบันนะคะสามารถที่จะคนที่เป็นโรคเกาต์ไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตก็คือสามารถที่จะหยุดยาได้ค่ะถ้าระดับกรดยูริกมันต่ำลงมาถึงเกณฑ์ที่สามารถหยุดยาได้เนาะสมัยก่อนมันจะไม่ได้มีเกณฑ์ชัดเจนว่าจะสามารถหยุดยาได้เมื่อไหร่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าหยุดยาไปแล้วมันจะไม่กลับมาเป็นอีกมันกลับมาเป็นได้เหมือนกับเบาหวานค่ะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเบาหวานหายได้แต่ในภาษาไทยเขาไม่อยากใช้คำว่าหายก็คือเบาหวานสงบได้ซึ่งเกาต์ก็จะคล้ายๆกันค่ะก็คือเกาต์สงบเบาหวานไม่ต้องกินยานะคะถ้าน้ำตาลในเลือดมันลดลงมาถึงระดับหนึ่งส่วนเรื่องเกาต์ก็เหมือนกันถ้ากรดยูริกมันต่ำลงมาถึงระดับหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องกินยาแล้วแต่ว่าต้องเป็นคุณหมอบอกนะคะเขาจะดูเกณฑ์แล้วก็ดูว่าเรามีอาการกำเริบของเกาต์มากน้อยแค่ไหนบ่อยแค่ไหนค่ะทานนมได้ไหมนะคะเหมือนค่ะปวดสะโพกร้าวลงขาหมอบอกว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมกินนมช่วยได้ไหมคะนมก็จะได้เรื่องของโปรตีนแล้วก็แคลเซียมค่ะก็ช่วยเสริมในเรื่องของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันบาดเจ็บค่ะสามารถทานได้ถ้าไม่ได้มีอาการของเขาเรียกไม่ใช่แพ้นมเขาเรียกอะไรนะไปอ่านเดี๋ยวจะทำเรื่องนมให้ดูคือมันจะมีกระแสบอกว่ากินนมแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบแต่จริงๆแล้วคิดว่าประโยชน์มันมากกว่าโทษอยู่ค่ะมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบเหมือนกินแล้วนมมันไม่ย่อยหรือว่ามันย่อยได้ยากอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็บอกว่ามันเลยทำให้เกิดการอักเสบเนาะซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้คนเราดื่มนมมาตั้งแต่เด็กเนาะถึงแม้นมที่เราดื่มถ้าเป็นสมัยก่อนหรือว่าช่วงสมัยนี้ที่กำลังคิดเรื่องนมแม่เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าคือคนเราดื่มนมส่วนใหญ่ดื่มนมแม่เนาะดื่มนมคนนี่แหละแต่ในช่วงหลังๆมาไปดื่มนมวัวซึ่งวัวมันก็จะมีพวกสารที่มันไม่เข้ากับเรามันเลยทำให้เกิดการอักเสบอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ส่วนตัวแล้วถ้าสมมุติว่ามีอาการปวดสะโพกเร้าลงขาพวกนี้ดื่มนมได้นะคะดื่มนมได้มีไขมันสูงต้องกินยาตลอดชีวิตไหมไขมันสูงต้องกินยาตลอดชีวิตไหมนะคะในปัจจุบันบอกว่าส่วนใหญ่ก็คือกินตลอดชีวิตค่ะเพราะว่าถ้าหยุดยาไปแล้วไขมันก็จะกลับมาอีกอันนี้หมายถึงไขมัน LDL นะคะคอเลสเตอรอลก็คือ LDL คือไขมันที่ไม่ดีแนวทางปฏิบัติของคุณหมอเขาก็จะบอกว่าน่าจะต้องกินตลอดชีวิตค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่หยุดยาไปแล้วไขมันก็กลับขึ้นมาอีกแล้วก็การกินยาไขมันได้ประโยชน์หลายอย่างช่วยป้องกันพวกหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเพราะว่าถ้าสมมุติเกิดพวกโรคเหล่านี้มาแล้วค่ะมันทำให้เกิดความรุนแรงเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลรักษาเกี่ยวกับพวกคุณภาพชีวิตของเราด้วยกินป้องกันไว้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์นะถ้ามาจากการกินอาหารที่ไม่ถูกต้องของเราเองค่ะพวกนี้ถ้าไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ก็ไม่จำเป็นต้องกินตลอดชีวิตค่ะเสริมแคลเซียมแล้วเป็นหินปูนได้ไหม
ในเรื่องของ อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจใช่ไหมคะเท่าที่รีวิวมาความสัมพันธ์ในเรื่องของการเสริมแคลเซียมแล้วเป็นทำให้เกิดหินปูนเกาะตามอวัยวะต่างๆไม่ได้มีความสัมพันธ์กันค่ะหินปูนเกาะในอวัยวะต่างๆส่วนใหญ่จะเกิดในคนที่สูงอายุเนาะมันเป็นเหมือนความผิดปกติในการซ่อมแซมของร่างกายค่ะนานๆวันเข้ามันก็เลยแบบเป็นเหมือนมีหินปูนเกาะซึ่งคนที่กินแคลเซียมเสริมเยอะๆไม่ได้สัมพันธ์กับการที่จะเกิดอุบัติการณ์ของโรคหินปูนเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะไม่เกี่ยวกันค่ะมีอาการปวดบ่าไหล่ถึงคอบีบนวดแล้วจะมีเสียงเบลอออกมาแปลว่าเส้นมีลมเยอะเหรอคะ ถ้าหลักการทางวิทยาศาสตร์อันนี้มันเรียกว่าเขามีความเครียดสูงคือเรามีความเครียดสูงเคยเห็นไปนวดคนที่นวดแล้วเลอะอย่างเงี้ยแล้วก็เคยไหมนวดไหมแม่ผมเป็นคือช่วงไหนที่แบบเครียดมากแล้วความตึงตัวสูงเนี่ยเวลาที่เรานวดมันจะไปกระตุ้นเขาเรียกว่าระบบประสาทส่วนกลางแล้วมันจะทำให้ลมมันตีขึ้นมาจากกระบังลมมันจะทำงานผิดปกติมันจะตีขึ้นมามันก็จะเลอะตลอดเวลาครับแต่ว่าพอไปนวดบางช่วงแกก็จะหายไปนะแล้วแต่ช่วงดังนั้นแนะนำเรื่องของความผ่อนเทคนิคการเขาเรียก relaxation เทคนิคนะก็คือให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอทำไงก็ได้ให้เขารู้สึกสบายคุยให้เขาสบายใจอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าจะต้องทำให้เขาลดภาวะความตึงเครียดให้ได้ตรงนี้จะมีผลครับแต่ถามว่ามันมีผลกับพวกไอ้กล้ามเนื้อพวกนี้มันมีอะไรไหมคือกล้ามเนื้อจะตึงอยู่แล้วเหมือนคนที่เครียดทำงานเครียดครับกล้ามเนื้อนี่ตึงไปหมดเลยนะคอบ่าไหล่พวกนี้นะครับก็เวลาเรานวดผ่อนคลายก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับเราพยายามทำเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยมาหลายปีนะ5 ปี 6 ปีแล้วมั้งนะครับทำคลินิกแล้วก็เอาคลิปวิธีการสอนคนไข้มาให้ทุกท่านเอาไปดูเลยจริงๆเรียนรู้ไปมันก็ดีนะครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่โดนทำแล้วรู้สึกว่ามันแย่กว่าเดิมทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรจริงๆก็สามารถไปตรวจกับคุณหมอแล้วก็มาเช็คคลิปอีกทีหรือถ้าไม่ได้จริงๆก็ไปพบนักกายภาพซึ่งเรามีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับนนทบุรีแล้วก็อุบลราชธานีนะครับก็แนะนำให้โทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับเขาจะได้ดูแลได้อย่างดี0853699977นะครับ0853699977ก็มี4สาขากรุงเทพนี่อยู่แถวรามคำแหง21แล้วก็นนทบุรี5 แยกปากเกร็ดค่ะแล้วก็อุบลราชธานีมีที่อำเภอพิบูลมังสาหารแล้วก็วารินชำราบค่ะครับก็ประมาณนี้ครับใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปได้ที่นั่นนะครับส่วนใครที่มีคำถามอยากจะปรึกษาเดี๋ยวมีทีมแอดมินช่วยตอบเนาะทางLine บัณฑิตคลินิกนะครับ @BUNDITCLINIC แล้วก็ Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์เนี่ยก็สามารถทักอินบ็อกซ์ได้แต่ต้องขอไว้ก่อนอันนี้2 ทุ่มครึ่งใช่แอดมินพักผ่อนแล้วให้เขานอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาตอบและทิ้งคำถามไม่ได้แล้วก็หลักๆคืออยากให้ตอบได้เบื้องต้นนะตอบได้เบื้องต้นก็เป็นทีมนักกายภาพนี่แหละแต่ว่าเขาจะตอบเบื้องต้นเพราะว่ามันค่อนข้างยาวแล้วก็หลายคำถามเนาะเขาอาจจะตอบได้ไม่ครอบคลุมแต่หลักๆเนี่ยเขาจะให้เขาเอาคลิปที่เกี่ยวกับวิธีการดูแลตัวเองเนี่ยมันตรงกับเราครับลองเอาไปศึกษาใช้เวลาในการดูนิดนึงคือก็จะสอนมันอาจจะดูนานดูน่าเบื่อแต่ว่าถ้าเราเรียนรู้ได้จริงๆครับมันจะเข้าใจแล้วก็จะดูแลได้ดีผมก็ดูคนไข้ไหล่ติดเนี่ยแต่ละคนใน3 เดือน 4 เดือนเลยนะครับซึ่งจริงๆหลักๆไม่ได้อยู่ที่ตัวนักกายภาพนะนักกายภาพก็เป็นแค่เหมือนโค้ชเหมือนโค้ชเทรนเนอร์สอนให้แบบเนี้ยแต่คนที่จะทำได้จริงๆคือตัวคนไข้แหละครับว่าจะเอาขนาดไหนจะสู้ขนาดไหนถ้าเราสู้ถ้าเราลุยมันก็จะได้ประโยชน์กับเราเองครับไม่มีประโยชน์กับใครเลยกับเราล้วนๆเลยนะครับประมาณนี้ครับก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ Line นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง Line Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ